ในโอกาสปีใหม่2566ที่จะมาถึงนี้นะครับผมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอำนวยพรให้เป็นปีใหม่ที่ดีกับเศรษฐกิจของประเทศชาติขอให้เรามีเศรษฐกิจที่ดีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนักลงทุนกลับมาลงทุนส่งออกได้มากๆขอให้ทุกท่านมีงานทำของไม่แพงทุกท่านค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนและขอให้เป็นปีที่ดีกับคนไทยทุกท่านมีแต่ข่าวดีๆมีแต่ความสุขความรักความสามัคคีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากทุกเรื่องและมีแต่โชคลาภและขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับการเมืองไทยขอให้การเลือกตั้งนำไปสู่การเมืองที่มีคุณภาพมีเสถียรภาพได้รัฐบาลที่มั่นคงได้คนดีได้คนเก่งมาบริหารและแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศให้ลุล่วงตลอดไปครับแฮปปี้นิวเยียร์ครับสุขสันต์ปีใหม่2566ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ